อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับแถวถนน 304 ครับทางไปปักธงชัยก่อนถึงแยกอวยชัยนิดเดียวประมาณกิโลครับเสาไฟฟ้าล้ม 11 ต้นจากเหตุพายุฤดูร้อนถล่มนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเคลียร์พื้นที่ดูครับลมมันมาบูบเดียวจริงๆครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับล้มระเนระนาดเป็นหน้ากลองอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้พายุแรงมาก